ก้นถ้ำหรือสะดือถ้ำนั่นเองค่ะสะดือถ้ำโอ้โหเป็นส่วนลึกของถ้ำนั่นเองค่ะยังมีน้ำหยดลงมาเลยโปร่งแสงข้างในเป็นคาร์บอเนตยิงโปร่งแสงค่ะลงบาดาลค่ะเป็นโพรงกันน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะไม่เคยแห้งค่ะสามขึ้นไปถึงสูงกว่าเมษายนในปีแต่เริ่มร้อนนะเสาของถ้ำค่ะเป็นเสาแต่ว่าก็ยังขาวอยู่ค่ะถ้ำเป็นไทถ้ำนี่คือถ้ำเป็นค่ะถ้ำเป็นจะร้อนถ้ำตากอากาศเย็นๆค่ะแบบใกล้ๆเลยนะคะตรงนี้จะเห็นชัดกว่าสว่างกว่าด้วยค่ะในสมัยก่อนนะคะชาวบ้านไม่มีแสงไฟใช้เลยใช้ตะเกียงเข้าถ้ำในสมัยก่อนค่ะนะคะสังเกตว่าตามพื้นค่ะปีกชื้นมากค่ะตอนนี้ความชื้นสูงสุดของถ้ำค่ะตรงนี้ความชื้นสูงสุดนี่ค่ะดูสิคะนี่คือหินย้อยกำลังเกิดใหม่เห็นไหมคะคล้ายกับหลอดกาแฟมันหลอดน้ำกำลังเกิดใหม่เลยค่ะทางถ้ำจะมีรูตรงกลางหลอดทุกรูกลวงค่ะดูที่กลางหลอดนะคะน้ำไหลผ่านตรงกลางหลอดไหลออกข้างนอกของหลอดเป็นหินปูนที่เกิดขึ้นรวมกันไหลหลอดเข้าใหญ่ขึ้นได้ขนาดนี้ค่ะนี่ค่ะที่บอกว่า5 ปี 2 เซนติเมตรค่ะนะคะก็ค่อยๆมาทีเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ค่อยๆยาวลงมาเห็นไหมคะค่อยๆยาวลงมาได้ค่ะแล้วก็มารวมเป็นก้อนใหญ่มารวมกันค่ะนะคะบางอันก็ประมาณสัก7-8 หลอดขึ้นไปค่ะมันก็10 หลอด20 หลอดค่ะแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นได้ค่ะทำไมตรงนี้เยอะกว่าห้องอื่นนะคะเนื่องจากเพดานถ้ำค่ะต่ำเต็มเกินไปความชื้นค่ะสูงสุดของถ้ำตอนนี้ชื้นที่สุดของถ้ำแล้วค่ะชื้นมากค่ะก็คือยังมีน้ำไหลลงมาตลอดเวลาเห็นไหมคะถ้าแตะหลอดนะถ้าแตะน้ำตรงหลอดมันค่อยๆแห้งได้ค่ะนะคะแล้วการเติบโตก็จะช้ากว่าเดิมหลายเท่าค่ะหรือมีคนแตะน้ำที่หินย้อยเด็ดขาดค่ะมีเหมือนกับมือเรามีอะไรทักอย่างไปปนเปื้อนมีไขมันฝุ่นละอองค่ะนะคะมีเป็นหลอดเป็นหลอดถ้าเป็นหายากแข็งนะคะผลจะดาวยาวได้แต่ละอันค่ะใช้เวลานานหลายปีเหมือนกันค่ะตอนนี้ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะขนาดเยอะกว่านี้หลายเท่าค่ะขนาดเยอะกว่านะคะแต่มันจะร้อนกว่าพอสมควรค่ะไม่เป็นไรเห็นดูตรงนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะเราสายไฟนะคะเราสายไฟค่ะดูท่านสายไฟนั้นนะคะข้อที่6ของท่านค่ะห้อง1 ถึงห้อง6นะคะ300 เมตรแรกทั้งหมดมี500 เมตรในถ้ำค่ะนะคะเรียกห้องนี้ว่ากินนอนทัศนากินรีค่ะกินนอนทัศนาครึ่งนกค่ะขึ้นนกด้านซ้ายเหลือแค่เพียงขา2 ขาคล้ายกับขากินรีค่ะคล้ายอยู่นะแต่ไม่มีหัวใช่ไหมใช่ค่ะรูปร่างเปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะแสดงว่าเมื่อก่อนเหมือนกินรีสมัยก่อนคล้ายๆกินรีค่ะนะคะอันนี้ก็ยังคงความคล้ายอยู่แต่ว่าหัวไม่มีแล้วค่ะนะคะในห้อง6มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะอยู่ก้นถ้ำมีบ่อน้ำอยู่ข้างในก้นถ้ำนะคะถ้าจะเข้าไปไหมคะมันจะร้อนกว่าไหวไหมคะไหวครับไหวไหนๆก็มานะไหนๆก็มาแล้วเอาดูให้หมดให้ครบทุกห้องเลยนะคะเข้าสู่สะดือถ้ำมาต่อค่ะเป็นส่วนลึกของถ้ำค่ะนะคะอันนี้สะดือถ้ำอะไรนะฮะก้นถ้ำค่ะเขาเรียกว่าก้นถ้ำหรือสะดือถ้ำนั่นเองค่ะสะดือถ้ำโอ้โหตรงนี้แคบเลยก้มศีรษะเราหินย้อยค่ะนะคะนะคะห้ามเหยียบน้ำเดี๋ยวลื่นหกล้มค่ะเหยียบน้ำนะคะนี่คือน้ำใต้ดินก้มศีรษะช้าๆนะคะเหยียบเพื่อเงยเด็ดขาดอย่าเพิ่งเงยนะคะหินย้อยคมพอสมควรค่ะนี่ค่ะนี่คือน้ำใต้พื้นดินค่ะนะคะน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะไม่เคยแห้งค่ะไม่มีวันแห้งมีตาน้ำผุดขึ้นมาค่ะที่ฐานตกไปค่ะนะคะนี่ค่ะหลุมตาน้ำสมัยก่อนค่ะนี่คือตาน้ำขอบบ่อดั้งเดิมเป็นขอบบ่อของเดิมค่ะธรรมชาติค่ะนี่คือของเดิมอันนี้คือสร้างเองการขอบบ่อน้ำไม่สกปรกในสมัยก่อนชาวบ้านเชื่อกันว่ารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ค่ะนะคะเมื่อสมัยท่านพ่อร.9ค่ะท่านในหลวงท่านค่ะอันนั้นนี่ทำพิธีน้ำสาบันตนค่ะสมัยพ่อร.9ค่ะนะคะตักมาพุงศีรษะเป็นสิริมงคลได้แต่ไม่ควรทานโดยตรงค่ะห้ามทานดีกว่าค่ะเพราะบางคนชอบโยนเหรียญไปในบ่อน้ำค่ะนะคะเห็นไหมคะรู้สึกว่าทำไมห้องนี้ค่อนข้างร้อนมากเพราะมีหินย้อยเยอะกว่าห้องอื่นค่ะเป็นก้นถ้ำนั่นเองค่ะนี่คือก้นถ้ำนี่คือก้นถ้ำค่ะสะดือถ้ำค่ะเป็นส่วนลึกของถ้ำนั่นเองค่ะ
ยังมีน้ำหยดลงมาเลยเยอะมากเลยนะคะเยอะกว่าห้องอื่นหลายเท่าค่ะนะคะนี่ค่ะยิ่งชื้นยิ่งเกิดทางถ้ำค่ะแล้วก็ร้อนสุดด้วยร้อนกว่าห้องอื่นๆค่ะนะคะในบ่อน้ำแห่งนี้ค่ะชาวบ้านเคยใช้มาก่อนค่ะนะคะไว้กินไว้ใช้ค่ะตามหมู่บ้านต่างๆนั่นเองค่ะในสมัยก่อนในถ้ำแห่งนี้ค่ะในหาน้ำยากมากต้องเอาน้ำถ้ำเดียวค่ะกินและใช้ในนี้ค่ะในสมัยก่อนทานได้ค่ะนะคะทางออกสู่เส้นทางเดิมนะคะตรงศีรษะด้านบนค่ะหินคมช้าๆนี่ค่ะ300 เมตรแรกผ่านไปค่ะตอนนี้หินขาวมากทีเดียวค่ะมีสีขาวทางถ้ำเลยค่ะนะคะยิ่งถ้าเป็นน้ำฝนไหลลงมายิ่งขาวนะคะกลับมาสู่ห้อง5ห้องเดิมคนละเส้นทางเลยค่ะเป็นทางเลยละค่ะมันจะเป็นวงกลมวนรอบทางถ้ำค่ะสังเกตได้นะคะไม่มีอับค้างคาวในถ้ำค่ะไม่ค่อยมีค้างคาวอาศัยอยู่เพราะร้อนไปไม่มีปล่องถ่ายเทค่ะเขาไม่ชอบที่ร้อนค่ะครับใช่ร้อนจริงๆอ่ะใช่ไหมคะนะคะเรามาช่วงเมษาดูก็ได้ค่ะเมษาจะร้อนกว่านะคะคงมาช่วงเย็นๆดีกว่านี่ค่ะต่อท่อแบบนี้ค่ะทำท่ออากาศใช้ไม่ได้ผลค่ะอันนี้คือเห็นเป็นท่อเลยพยายามทำขึ้นค่ะไม่ได้ผลค่ะไม่ได้ผลค่ะเดี๋ยวถ้าไปช่วงไหนก็ร้อนเหมือนกันค่ะร้อนทุกวันทุกฤดูกาลค่ะนะคะหน้าหนาวก็ร้อนค่ะไม่เหมือนถ้ำบนค่ะเป็นถ้ำใต้พื้นดินค่ะนี่ก็เป็นหินงอกเกิดใหม่ค่ะตรงพื้นค่ะนี่คือหินงอกเกิดใหม่นะคะสีเขียวๆนี่คือตะไคร่น้ำเห็นตะไคร่น้ำไหมคะเนี่ยค่ะน้ำกำลังหยดลงมาตลอดเวลาเนี่ยค่ะตะไคร่น้ำค่ะใช่มีตะไคร่น้ำถ้าเป็นฤดูฝนหินตัวนี้จะขาวกว่าก้อนอื่นนะคะเนี่ยหน้าฝนตกมาหินจะขาวมากระวังสายไฟค่ะระวังสายไฟนะคะด้านซ้ายมือนะคะหินงอกคล้ายกับปลาโลมาค่ะมีช่วงปากนะคะมีตาคล้ายๆปลาโลมาหินงอกค่ะมันก็นกเพนกวินก็ได้ค่ะด้านเอียงมาทางนี้หนึ่งจะเริ่มเปิดปลาโลมาคล้ายด้านขวาคล้ายจระเข้ค่อยหัวให้ดูค่ะข้างบนลำตัวส่วนหัวช่วงตาช่วงปากคล้ายๆจระเข้ค่อยหัวหินย้อยค่ะเหมือนจระเข้นะคะด้านขวาโดยเป็นรูปจุดปลาค่อยหัวค่ะลูกตาและปากคล้ายๆปลาค่อยหัวลงมาค่ะหินย้อยของถ้ำค่ะนะคะจินตนาการนะคะมีหลายรูปร่างที่จินตนาการนะได้เยอะไม่ใช่ว่าเป็นลูกปลาโลมาเป็นแม่ปลาโลมานะคะนี่เป็นลูกค่ะนะคะดูสิคะอันไหนลูกนี่ค่ะลูกของปลาโลมาค่ะตัวนี้คล้ายกับลูกคล้ายๆเป็นลูกแมวนะอยู่ด้วยกันค่ะเหมือนกับแมวนะกับปลาโลมาหินงอกของถ้ำค่ะนะคะถ้ำเขาบินเปิดเข้าชมเป็นทางการเมื่อปี2528คนที่พบถ้ำเป็นคนแรกนายพรานล่าสัตว์ค่ะนะคะสู่ห้อง7ของถ้ำค่ะเมื่อปี2529พระองค์สมโสเลยท่านเคยเสด็จเข้ามาที่นี่ค่ะพระองค์สมนะคะตอนนั้นท่านร่างกายแข็งแรงมากทีเดียวค่ะตรงนี้รู้สึกเย็นขึ้นค่ะมีพัดลมเป่าคลายร้อนบ้างค่ะนะคะดีกว่าเมื่อกี้ฮะดีห้อง7นะคะศึกษาต้นไม้ของถ้ำค่ะคล้ายสวนป่าด้านขวามือนะคะคล้ายต้นไม้สูงใหญ่ของถ้ำข้างในคล้ายพวกป่าชายเลนเหมือนกันค่ะคล้ายป่าโกงกลางค่ะด้านซ้ายมือนะคะบางคนก็เห็นเป็นรูปค้างคาวหนูเห็นเป็นรูปปลากระเบนค่ะไหนฮะมีตา2 ตามีปากลำตัวปีก2 ข้างกลางปีกบินค่ะปลากระเบนไม่ก็ค้างคาวแผ่นดินผนังของถ้ำค่ะครับผมนะคะดูออกไปทางปลากระเบนนะจะได้หายร้อนค่ะดีครับดูสิคะเป็นโพรงทุกห้องค่ะเป็นโพรงน้ำกัดเซาะนะคะนั่นก็เพิ่มลงกัดเซาะทั้งถ้ำค่ะโพรงกันไม่ทะลุทุกอันเลยค่ะเห็นไหมคะไม่สามารถทะลุผ่านได้ค่ะเป็นโพรงกันค่ะถ้ำใต้น้ำในสมัยก่อนๆค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูสิว่าอย่าไปดูเสาหินที่ขาวสุดของถ้ำค่ะนะคะเหลือเพียงเสาที่พุ่งลงเลยค่ะเสาหินของถ้ำค่ะเสาหินนะ
ท่านไม่รีบใช่ไหมคะไม่ครับไม่รีบค่ะแต่เริ่มร้อนนะแล้วนะคะมันร้อนครับร้อนใช่ไหมคะคุณพี่เดินเข้ามาข้างในค่ะเดินข้างในค่ะเดินเข้ามาดูนอกเส้นทางนะคะได้มันก็นั่งข้างในค่ะลองอันนี้นอกเส้นทางหินงอกนะคะนี่คือเดินนอกเส้นทางแล้วนะคะขอช้าๆนะคะรอสายไฟนะคะมีสายไฟพาดอยู่เราสายไฟนะคะเดินข้ามมาก่อนค่ะด้านขวาโลศีรษะหินย้อยนะคะเสาที่ขาวสุดของถ้ำค่ะหรือเป็นเสาที่ลงเรืออยู่ค่ะคุณพี่ว่าเสานี้ขาวไหมคะขาวจั๊วเลยขาวทั้งเสาเลยค่ะอันนี้นะคะมาใหม่เนาะแต่ว่าก็นานปีละค่ะนะคะแต่ว่าก็ยังขาวอยู่ค่ะนะคะนี่ก็เป็นเสาดีเหมือนกันค่ะแต่มี2เฉดสีนั่นเองค่ะเห็นไหมคะมี2แบบนะคะคือไม่โดนแสงไฟมาเลยขาวค่ะกันน้ำฝนไหลมามากเกินไปแต่ไม่หินขาวได้เหมือนเดิมค่ะตรงนี้มันหลบแสงค่ะตรงนี้หลบแสงไม่โดนแสงไฟมาเลยขาวเห็นไหมคะแสดงว่าถ้าไม่โดนแสงเลยมันขาวอย่างนี้หมดมันจะขาวแบบนี้ค่ะถ้าขาวแบบนี้ท่านคงสูงกว่านี้หลายเท่านะคะใช่มันจะเป็นเผือกเลยค่ะคงขาวมากทีเดียวค่ะดูสิคะนี่เป็นชั้นๆเห็นไหมคะเป็นชั้นๆเลยค่ะมันจะไม่เรียบนะคะอันนี้หลบแสงพอดีค่ะส่วนอันนี้โดนแสงครึ่งหนึ่งค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะโอเคครึ่งดำครึ่งขาวขึ้นมาก่อนค่ะเดินคันนี้ค่ะขึ้นค่ะไปได้หลายเส้นทางค่ะตรงส่วนนี้นะคะเราเรียกว่าทำนกหินปูนค่ะเป็นการคล้ายๆเป็นอ่างเก็บน้ำนั่นเองค่ะนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่าริมสโตนค่ะเก็บน้ำฝนนะคะทำนกหินปูนค่ะทำนกหินปูนเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะที่เก็บน้ำเห็นไหมคะมันเป็นพริ้วๆค่ะซึ่งหาได้ยากมากค่ะไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะคะเราก้อนหินนะคะช้าๆเราก้อนหินค่ะมือตัวนี้อีกสักครั้งค่ะตัวนี้เห็นชัดกว่านะคะคุณพี่ถ่ายภาพนะคะนี่ค่ะหินหนามากแต่โปร่งแสงง่ายมากค่ะเมื่อลองส่องไฟฉายนะคะแสงอันนี้ชัดเลยอันนี้ชัดกว่าเห็นไหมคะโปร่งแสงข้างในเป็นคาร์บอเนตจึงโปร่งแสงค่ะแสงผ่านรอดได้ไม่ควรเคาะหินเด็ดขาดค่ะอันนี้ผมเห็นชัดกว่าตรงอันนี้หนากว่าแต่บางกว่าลองส่องไฟนะคะแสงก็รอดผ่านได้เช่นกันค่ะนี่ค่ะไม่ควรแตะหรือเคาะหินโดยเด็ดขาดค่ะทันทีที่เคาะค่ะโอเคครับอันนี้เห็นชัดเลยถ้าหน้าพื้นเปียกลองพื้นลื่นค่ะลองลื่นนะคะพื้นเปียกชื้นนะคะไปกราบไหว้พ่อปู่ฤาษีกันก่อนค่ะได้ครับนี่ค่ะท่านเจริญค่ะมาขอพรจากท่านได้ค่ะได้ครับพ่อปู่ฤาษีตาไฟค่ะนะคะในด้านการเงินการงานค่ะทำให้ผลค่ะได้ที่การงานค่ะเรื่องตำแหน่งพ่อปู่ฤาษีตาไฟค่ะท่านจะมีดวงตา3ดวงตาเป็นหินงอกคล้ายองค์ท่านค่ะนะคะด้านข้างพ่อปู่จะมีบริวารเป็นงูค่ะงูทั้ง2ตัวด้วยกันค่ะคล้ายงูไหมคะเกิดจากหยดน้ำค่ะเรียกว่าเกลียวหินปูนที่2กำลังห้อยหัวช่วงหางนะคะเขาขาวกลมๆมีหางคล้ายงูเช่นกันเห็นไหมคะคล้ายงูค่ะนะคะนี่ค่ะเกลียวหินปูนน้ำไหลลงมาตลอดเวลาทั้งถ้ำเห็นไหมคะตอนนี้ก็ยังไหลอยู่ค่ะยังไหลอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมคะชื้นมากทีเดียวค่ะไหลออกมาแบบจากด้านบนค่ะตามเข้าถึงตามผนังของถ้ำค่ะนะคะนี่เป็นองค์ใหญ่ของถ้ำค่ะนะคะปู่ฤาษีตาไฟค่ะตรงด้านซ้ายไปนะคะรูปร่างคล้ายพ่อปู่ฤาษีนารอดค่ะนะคะหินงอกคล้ายพ่อปู่ฤาษีนารอดท่านเกิดจากน้ำจากตรงนี้ค่ะข้างบนของหินย้อยข้างบนตรงนี้ค่ะไหลลงสู่พื้นลงมาค่ะเป็นองค์ท่านองค์เล็กค่ะปู่ฤาษีนารอดของถ้ำค่ะนารอดในด้านแคล้วคลาดค่ะเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยค่ะฤาษีนารอดค่ะห้องที่8นะคะห้องพบปะเทวดาตรงกลางถ้ำค่ะเหมือนกับข้าวโพดค่ะซ้ายเป็นดอกไม้จำปีจำปาหินย้อยของถ้ำค่ะดอกจำปีจำปาข้างล่างของดอกไม้รูปร่างคล้ายพระสังฆจายค่ะดูสิคะกลมๆเป็นศีรษะตัวนี้เป็นพุงค่ะองค์พระสังฆจายหันข้างๆเป็นปีเสสิงโตจีนค่ะมาได้หลายทางหลายแบบค่ะนะคะไหลมาจากข้างบนด้านซ้ายนี้นะคะเป็นขั้นตอนการตกถึงเสาหินค่ะดูสิคะเป็นการหลายขนาดค่ะเล็กบ้างใหญ่บ้างทาไปค่ะเส
าหินของถ้ำค่ะ ครับ เป็นเสาหินเห็นไหมคะ อันนี้เพิ่งมาชนเลย เห็นไหมคะให้เขาสร้างเองได้ให้ดูเป็นขั้นตอนเลยค่ะ อ่า พอใกล้ชนกันค่ะพอชนกันแล้วนะคะ เล็กบ้างใหญ่บ้างค้ากันไปค่ะ ใช่ใช่ ด้านบนของถ้ำนะคะตรงศีรษะนี่คือน้ำกัดซ้อค่ะคล้ายน้ำวนค่ะคล้ายน้ำวนข้างใต้ท้องทะเลมาก่อนดูสิคะน้ำตีจากข้างล่างไปบนค่ะข้างใต้ท้องทะเลมาก่อนค่ะ เป็นโพรงลึกตันทุกห้องค่ะนะคะด้านข้างรูปร่างคล้ายดอกบัวกว้างกลีบลงมาค่ะเหมือนดอกบัวบ้างดอกไม้หินปูนค่ะ ดอกบัวของถ้ำค่ะ ดอกไม้หินค่ะ คล้ายดอกไม้ หินย้อยบางที่ค่ะ มีขนาดใหญ่กว่าที่อื่นนะคะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ค่ะดูสิคะรูปทรงคล้ายกับข้าวโพดค่ะมี3 ฝัก 1 2 3คล้ายข้าวโพดปอกเปลือกบางคนคล้ายดอกกระเจี๊ยบ หัวปลีหรือมะละมาได้หลายแบบค่ะ มองคล้ายๆหัวปลี ผมนึกถึงหัวปลีกับข้าวโพดฝักข้าวโพดที่ยังไม่ได้ปอกคล้ายๆข้าวโพดเหมือนเป็นคล้ายๆกับเป็นเม็ดข้าวโพดข้างในค่ะมาถึงหน้าปากถ้ำแล้วค่ะครับอ๋อเดี๋ยวเริ่มสัมผัสอากาศเย็นๆเพราะเราเป็นร้อนแดดข้างในคือร้อนชื้นค่ะร้อนชื้นเหงื่อท่วมตัวเลยทีเดียวแสดงฝนตกปล่อยๆไปแล้วค่ะนะคะเนี่ยร้อนน้ำฝนค่ะฝนจะตกแล้วค่ะออกมาจะรู้สึกเย็นขึ้นโล่งหายร้อนบ้างแล้วค่ะนะคะโอเคครับขอบคุณมากที่ทำต่อท่อค่ะทำท่อแล้วไม่ได้ผลค่ะไม่ได้เปิดใช้ค่ะเนื่องจากเหม็นอับเกินไปนะคะต้องใช้เครื่องดูดอากาศเข้าไปหรือเปล่าตอนนี้ใช้เป็นใช่ค่ะจะเป็นเครื่องดูดอากาศค่ะเอาจากข้างนอกเข้าในถ้ำค่ะนะคะก็คือต้องเป็นเครื่องดูดเข้าไปเป็นเครื่องดูดเข้าไปค่ะแต่ไม่ได้ผลค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ผลเหม็นมากค่ะต้องใช้พัดลมต่ออย่างเดียวค่ะเพื่อระบายอากาศค่ะ